โอเคครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเอ็กซีนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม PUBG Mobile นะฮะเป็นเซิร์ฟจีนะฮะของค่ายคีมี่นะฮะเขาอัปเดตมาใหม่ครับเป็นแมปจีนะฮะเพิ่งอัปเดตนะฮะน่าจะเมื่อวานหรือวันนี้แหละฮะคือผมก็ไม่ได้เข้านะเมื่อวานผมว่าน่าจะวันนี้แหละครับเพราะว่าเพิ่งอัปเดตเสร็จเมื่อกี้นี่เลยฮะเลยเข้ามาเล่นสดๆให้ดูรู้สึกว่าจะมีอาการแปลกๆกระตุกหน่อยนะครับผมขอภาพสักหน่อยนะครับก็จะได้ขึ้นนะโอเคใหญ่เพื่อนเราอยู่ไหนวะเมื่อกี้มาจากตรงนี้ไม่ได้ไหมM14 M14 M16 M16 M14 ยิงดี3 นัดใช่ปะประมาณ3 นัดจริงครับประตูหลอกกูแต่เอาอะไรหลอกเนี่ยประตูหลอกเฮ้ยบอทเปล่าวะบอทนี่บอทงั้นผมตายไปเลยบอทจะใหญ่เลยที่รู้ไหมครับว่าระเบิดมีไว้ทำอะไรครับระเบิดไว้อย่างนี้ครับระเบิดไปไหนเดี๋ยวกูปิดประตูให้รอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บนึงมันจะยิงเฮียไปแล้วกูตาปาระเบิดเมื่อกี้มันตายทำไมวะไอ้เหี้ยผมไม่รู้เลยว่าโอ้โหระเบิดคือนี่เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะแป๊บดูเอาระเบิดไปก่อนนะไปแล้วรอแป๊บนะฮะมันก็คือให้คนดูได้ดูภาพที่มันชัดเนี่ยนะสัก 720p อย่างเงี้ยมันก็ยังดีจะระเบิดแล้วเฮ้ยนี่ปืนใหม่นี่หว่าเราจะมีรีวิวปืนนี้นะฮะเราก็เขียนแค่อันนึงครับโอเครีวิวปืนนี้ครับปืนอะไรก็ไม่รู้ลูกโม่ยังไม่ถึงเดินมาก่อนเป็นลูกโม่แล้วนะคือผมไม่ได้เป็นคนคือผมไม่ได้เป็นคนที่เล่น PUBG บนคอมหรือไงครับผมไม่มีคอมแรงขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์ซื้อเกมไม่มีตังค์ซื้อเกมเอาไปเติม RV หมดนะครับเพื่อนมันก็มันเป็นบั๊กอย่างนั้นบั๊กตัวเกมแบบนี้จริงๆเขากำหนดปล่อยวันที่15นะ15 เมษายนนะถ้าจำไม่ผิดเขากำหนดปล่อยที่วันที่15 เมษายนแต่ว่าอันนี้มันวันที่3 เมษายนเขาเปิดให้เล่นทดสอบเนาะสโคปเป็นสีนี้ใส่ถุงสีไปเล็กดอทเดียวนะเล็กดอทเดียวไปสโคปเมื่อกี้สโคปไปสโคปแล้วเล็กดอทอีกว่าเมื่อกี้ยิงมาจากทางข้างหน้าเพื่อนนะเพื่อนเอาเพื่อนเอาแล้วเอากระเป๋าไหมเพื่อนเอามีแล้วให้กระเป๋าเหรอโอเครู้สึกว่าบอทเยอะเหมือนกันนี่ทำไม่เล่นไปไอ้ทัวร์ตัวอื่นมันจะเป็นแบบนี้รู้สึกกว้างใหญ่มากถ้าเกิดใครที่เล่นแบบธรรมดาแล้วกระตุกแล้วมาเล่นแบบนี้ผมกระตุกมากกว่าเดิมนะเพราะว่าเราจะไปหานายสวัสดีนายธรรมดาใส่ชุดแดงอะเราจะยิงนายได้เกินนายเสื้อแดงใช่ไหมไปวิ่งดูท่าวิ่งกันโอ้โหผมรู้สึกว่าเครื่องผมจะร้อนมากเลยนะเนี่ยแล้วก็เกิดอาการแร็กด้วยถ้าอัดครั้งหน้าผมต้องปรับภาพนี่ไงปืนนี้ไงที่มาใหม่ลองมาเล่นหน่อยนะครับมารีวิวกันนะปืนนี้นะมาใหม่ครับเป็นปืนยุคเหมือนกับลูกซองแต่ไม่ใช่นะเป็นปืนใช้กระสุนปืนพกนะครับเป็นปืนของสมัยก่อนนะครับไม่รู้ยุคไหนแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยใช้กระสุน45นะ正在缩宣，赶快离开。อะไรวะชุกเชียงช้างใช่อะไรของเขาเขาบอกอะไรผมฟังรู้เรื่องคือผับจีนะเวลาจะลงตึกให้กดกระโดดออกไม่ต้องไปกดอะไรนะแล้วรอเนี่ยมันจะเลือดไม่ลดนะอันนี้ตรงจากชั้น 3นะชั้น 3นะเลือดไม่ลดแต่ถ้าคุณกระโดดแล้วก็กดหน้ามันก็ไม่ลดสินะมันก็ไม่ลดนะคื
คือแต่ถ้าคุณกระโดดจากชั้นข้างบนเนี่ยข้างบนมันจะลดโดดจากนี้ลงมาปุ๊บจะลดคือเดินลงมาดีกว่าอย่ากระโดดเพราะว่ามันไม่รู้เหมือนกันกี่บาทวะรถน้ำอยู่ไหนไม่เห็นรถน้ำสักคนก็จะชำนาญต้องชองกับเส้นทางเป็นอย่างดีเหมือนในพีซีเลยเหมือนไม่ใช่รถระดับคลาสสิกนะแต่ว่าต้องเปิดให้มันคือปรับเกมดีกว่านะครับแล้วก็เข้าเกมใหม่เฮ้ยมันเปล่าวะไม่คิดเองคิดไปเองครับแมปมันไม่โหลดเห็นไหมไกลไปแมปมันไม่โหลดนี่แหละคือข้อเสียนะครับของการปรับภาพไม่เต็มถ้าปรับภาพสุดอ่ะมันจะเห็นหมดเลยนะแบบระยะไกลคือนี่ใช้สโคปซูมไปถึงจะเห็นไงถ้าไม่มีสโคปจะไปเห็นได้ไงแล้วก็มีสโคปยิงลงมาทำไงส่วนใหญ่คนที่ได้ Android จะมีแอปทำงานอยู่พื้นหลังเสมอส่วน iOS จะไม่มีแอปทำงานอยู่พื้นหลังก็คือเป็นระบบฟังก์ชันที่เอาไว้ติดกับอัตโนมัตินึงที่ใช้ไปเลยคือที่วางไว้ก็คือไม่ได้ใช้เลยนะพี่จีนจะพาเราไปไหนวะเนี่ยพี่จีนจะพาเราไปตายใช่ปะพี่จีนโชว์ห้าวอ่ะขับรถยกล้อพาน้องสาวทุกหลังพาน้องสาวนั่งหลังเลยครับขับรถยกล้อครับพี่จีนเราพาเข้าหมอกจะแค่พี่จีนเราโอ้โหก็เท่พี่จีนอ่ะพาเราเข้าหมอกเว้ยเอาพี่จีนครับผมจะตายครับพี่จีนครับขับดีๆหน่อยครับพี่จีนขับเป็นไหมผมขับเนี่ยพี่ขับเนี่ยผมแหลกมากเลยเนี่ยพี่ขับดีๆดิเนี่ยดูดิรถแม่งสั่นหมดแล้วเนี่ยพี่จีนมึงขับไงของมึงวะไอ้เหี้ยพี่จีนมึงขับไงของมึงพี่จีนมึงขับไงของมึงวะพี่จีนไอ้เหี้ยสั่นจบเอากูเลิกเลยกับมึงเนี่ยกูไม่ไปกับมึงแล้วพี่จีนกูคนข้างหน้าใช่ป่าวะกูไม่ไปกับมึงได้จีนพี่จีนปั๊มยาเมื่อกี้ปั๊มแล้วไม่ใช่หรอวะกูปักไม่ได้ปั๊มเมื่อกี้ปักโอเคกูไม่ไปกับมึงอะไรใครทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ยจีนไอ้เหี้ยเป็ดไอ้จีนเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงเหี้ยมากเลยแต่ขับรถเป็นไหมเนี่ยมึงขับรถเป็นไหมเสือลงไปอีกแล้วกูไม่ขอไปยุ่งกับมันกูจะขอนอนแล้วก็ปั๊มยาอันนี้ก็ปั๊มยาที่เต็มจะชนต้นไม้ข้างหน้าไปน้ำมันจะหมดเลยข้างหน้าเนี่ยใครวะมึงใครยิงกูหรือว่ากูโดนมึงชนอะไรสัตว์อะไรวะเนี่ยกูจะตายเนี่ยสัตว์กูจะตายเพราะมึงไงจีนกูไม่ยุ่งกับมันดีไหมเนี่ยกูแม่งโซโล่เลยเดี๋ยวนะครับกูโซโล่เลยเฮียแม่งเป็นเฮียอะไรมึงเนี่ยทำอะไรมึงเนี่ยฮะพี่จีนมึงทำอะไรพี่จีนมึงทำอะไรครับพี่จีนครับคุณทำอะไรครับพี่จีนครับเร็วสิครับ前面有情况注意กูจะตายเนี่ยนะครับ请先救我กูจะตายเนี่ยนะครับถ้าไม่น่ากูจะตายนะครับมึงขับรถไม่ควรตีนกูโอ้อยู่ตรงนี้เลยกูลงแล้วกูหาที่ตรงนี้อย่าตรงกูได้ที่ตรงนี้ที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปั๊มยาตรงนี้มึงจะเลิกขับรถเล่นได้ยังมึงจะมาตรงกูทำไมชวนให้กูเรียกรถทำไม
มันจะชวนให้กูเล่นรถทำไมวะเกลียดยังไงเกลียดจุดหนึ่งผมจะหมอบดีกว่าครับไม่มีรถเลยครับพี่จีคุณช่างฉลาดเหลือเกินนี่เราอยู่เกือบกลางจะต้องเข้าไปตรงนู้นนะจะต้องขึ้นไปเขาโน้นถึงจะกลางนะไม่ไปเขาตรงกลางแน่นอนเดี๋ยวจะดูอีกทีโอเคครับเราอยู่กลางเฮ้ยคน 前面有情况，注意！ ใช่เราจะใช้สเต็ปเทพนะครับอ้อมนะครับเราไม่เห็นมันเต็มๆนะฮะ前面有情况，注意！ ใช่เหรอไม่ใช่นะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงนี้แถวๆเนี้ยผมจะเห็นอยู่ตรงนี้โอ้นู่นมันยิงต้องช่วยผมยิงแล้วก็ช่วยผมตายครับไม่น่าห้าวเลยครับโอเคครับก็ไม่ได้ที่หนึ่งนะไม่ได้ที่หนึ่งเย้ทำใจอย่างน้อยเราก็25ฆ่าไปตัวหนึ่งเรายังไม่คุ้นเราไม่ชินกับแมตช์นี้เท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้เรายังไม่รู้ตำแหน่งว่ามันจะอะไรยังไงสักเท่าไหร่นะต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับนะต้องฝึกไปเรื่อยๆเกมนี้ต้องมีไหวพริบช่างสังเกตด้วยนะแล้วก็โทรศัพท์คุณต้องดีนะอย่างที่บอกนะครับโอเคครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ